ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะเนาะวันนี้ฟังเรื่องปักกินักธรรมเล็กน้อยก่อนที่เราจะได้นั่งสมาธิในวันนี้ก็สวดมนต์ธรรมวัดเย็นทุกวันก็มีอยู่ประโยคหนึ่งที่เราสวดก็คือจราธรรมโมมีจรังอนัตติโตก็คือเรามีความแก่เป็นธรรมดายังไม่ลงผลความแก่ไปได้ก็ทำให้ได้ย้อนกลับมาดูของตนเองด้วยดูหมู่คณะของเราพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียของเราเพราะว่าอยู่ด้วยกันก็ประมาณ20ชีวิตก็มีอายุที่ต่างๆกันไปบางรูปก็บวชจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัยอย่างกับอาตมาภาพก็มาอยู่วัดเลยตั้งแต่อายุ20กว่าบางรูปก็มาเกษียณแล้วจึงจะมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมมาบวชเป็นพระภิกษุก็อยู่ด้วยกันได้มีความสุขแต่ว่าลักษณะนิสัยของผู้ที่มีอายุที่มาบวชก็อาจจะต่างๆกันไปอย่างกับที่คนไทยก็เรียกต่างกันพระที่อายุมากแต่บวชตั้งแต่หนุ่มก็เรียกว่าหลวงพ่อหรือเรียกว่าหลวงปู่ก็จะมีลักษณะก็คือเป็นผู้เฒ่าที่น่ารักถ้ากับว่าบวชตอนแก่ก็จะเรียกไว้อีกแบบหนึ่งบางครั้งก็เรียกว่าหลวงตาเรียกดีหน่อยก็เรียกว่าหลวงน้าก็อาจจะมีติดนิสัยมาจากตอนที่ยังไม่บวชบ้างก็จะมีนิสัยที่จะต้องมาฝึกตัวอีกแบบหนึ่งอย่างกับที่คนไทยก็ชอบใช้สำนวนว่าหมายแก่ตัดยากแต่วันนี้ก็มีเวลาที่จะเล่าเรื่องเล็กน้อยซึ่งถ้าเกิดว่าพวกเราได้ไปสอบธรรมศึกษาโดยเฉพาะธรรมศึกษาชั้นโตก็จะจำเล่มนี้ได้ก็เรื่องของอนุพุทธประวัติ80รูปซึ่งจะเป็นเรื่องของพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นเลิศในด้านต่างๆที่พระพุทธเจ้ายกย่องวันนี้อยากจะเล่าเรื่องของพระที่บวชตอนแก่รูปหนึ่งท่านชื่อพระราธเถระความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้ยกย่องว่าเป็นผู้ที่ว่าง่ายอะไรแบบนี้สุดท้ายก็คือท่านเป็นเลิศทางด้านเป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบโดยเฉพาะมีญาณแจ่มแจ้งในการเข้าใจพระธรรมเทศนาแต่ชีวประวัติของท่านก็คือน่าสนใจมากท่านก็เกิดในตระกูลพราหมณ์ความจริงมีฐานะแต่พออายุมากยกมรดกให้ลูกๆแต่ลูกๆก็ไม่ได้ดูแลพ่อตอนแก่พอรับมรดกไปแล้วก็คือให้พ่อไปอยู่นอกบ้านเลยสุดท้ายก็คือมาอาศัยวัดอยู่วัดก็พระเหลือข้าวเท่าไหร่จากการบิณฑบาตก็จะกินอย่างนั้นจนกระทั่งสูตรพร้อมดูไม่แข็งแรงเลยพระพุทธเจ้าก็สังเกตว่ามาอยู่วัดก็ผู้เฒ่าผู้ที่ผอมๆอย่างนี้ดูไม่แข็งแรงก็เข้าไปทักทายแล้วก็ถามว่าโยมไม่อยากจะมาบวชเป็นพระบ้างเหรอจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ราธพราหมณ์ก็ตอบว่าความจริงอยากจะบวชศรัทธาที่จะบวชแต่ว่าก็ไม่มีพระภิกษุองค์ใดที่จะมาบวชให้สาเหตุที่ไม่บวชให้เพราะว่าเห็นว่าเป็นผู้เฒ่าก็อย่างว่าหมายแก่ดัดยากก็ไม่มีใครอยากจะมาเป็นพระอุปชาไม่มีใครอยากจะมาบวชให้เพราะว่ารู้ว่าบวชแล้วเป็นภาระก็เลยพระพุทธเจ้าตรัสถามให้ข้าพระภิกษุทั้งหลายว่าไม่มีองค์ใดเหรอที่เห็นความดีแม้แต่เล็กน้อยของอุบาสกคนนี้ที่จะมาให้บวชให้ก็เงียบหมดยกเว้นพระสารีบุตรองค์หนึ่งซึ่งท่านก็
จำได้ว่าอุบาสกคนนี้เคยตักบาตรด้วยบาตรของตนเองได้แต่พีเดียวแต่พีเดียวนั้นก็ถือว่าเป็นหนีบุญคุณของอุบาสกคนนั้นสมควรที่จะได้ให้การอบรมกับอุบาสกคนนี้และเป็นพระอุปชฌาย์ให้ดังนั้นก็คือได้พระอุปชฌาย์แล้วก็ราธพราหมณ์ได้บวชมาเป็นพระราธเถระเราเคยได้รับการฝึกอบรมจากพระสารีบุตรได้รับโอวาทจากพระพุทธเจ้าซึ่งเนื่องด้วยเรื่องมารห้าในที่นี่ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้เห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่เที่ยงแท้ไม่ถาวรแล้วก็ละเสียพระราธะก็รับโอวาทพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปฝึกอบรมตามลำพังสุดท้ายก็คือได้มาเป็นพระอรหันต์จนได้ทุกคนก็เห็นใจพระสารีบุตรที่จะต้องมาอบรมพระที่เป็นผู้เฒ่าก็เลยพระพุทธเจ้าได้เข้าไปถามให้กับพระสารีบุตรถามว่าสัตถิวิหาริกของท่านนี้เป็นอย่างไรพระสารีบุตรก็ตรัสทูลว่าพระราธะเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายเมื่อแนะนำสอนว่าให้ทำอย่างนี้ไม่ให้ทำอย่างนั้นจงทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้นก็สัตถิวิหาริกไม่เคยโกรธเลยก็ทำตามโอวาททุกอย่างเลยพระบรมศาสดาจึงตรัสให้กับพระภิกษุทั้งหลายว่าเราควรถือเอาพระราธะเป็นตัวอย่างได้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นคนที่ว่าง่ายสอนง่ายดังพระราธะท่านดังพระราธะเถิดเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ที่ฉีขุมทรัพย์ให้กับเราถือว่าเป็นผู้ที่ให้สิ่งที่มีค่าถ้าเราไปคบกับบัณฑิตผู้ให้คำชี้แนะที่มีค่าอย่างนี้ต่อไปเราก็จะได้รับคุณธรรมของผู้นั้นได้ด้วยเช่นเดียวกับพระราธะได้รับคุณธรรมจากพระสารีบุตรได้ในขณะนั้นข้อสุดท้ายก็ทำให้ริออนระลึกถึงคุณธรรมของพระที่บวชตอนอายุมากองค์หนึ่งที่เราคุ้นเคยกันดีที่ว่าเป็นธรรมกายแคลิฟอร์เนียของเราซึ่งเราก็ส่งกับดุสิตบุรีไปเรียบร้อยแล้วก็คือพระสุคมของเราพระอาจารย์สุคมซึ่งก็เรามักจะได้รับการยกย่องว่าถึงบวชตอนอายุมากแต่ว่าเป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่ายอารมณ์ดีตลอดเราก็ไม่เคยโกรธเลยให้กับเมื่อได้รับคำแนะนำจากเพื่อนสถามิกก็ใครที่ได้คบกับคนเหล่านี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเจริญเพราะว่าเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของคำแนะนำของอื่นไม่โกรธตอบรับแต่ว่าได้นำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์ในชีวิตของตนดังนั้นถึงเรื่องของชราภาพเป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้นแต่ว่าพอเรารู้ตัวแล้วว่าชราภาพทำให้เราเป็นคนที่มักจะดื้อหรือว่าอบรมได้ยากเราก็ควรจะเอายึดตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระราธะก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระอาจารย์สุขมก็ดีมาสอนตัวเองเพื่อจะว่าแก่แล้วแต่ว่าจะได้ไม่เป็นคนอย่างที่เขากลัวกันว่าเป็นหมายแก่ที่ตัดยากสำหรับวันนี้ขอคิดไว้ให้กับพวกเราได้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็จากนี้ไปก็กราบนิมนต์คณะสงฆ์และเรียนเชิญทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเลยนะครับ